วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันดีสวนสัตว์ฮะสวนสัตว์สัตว์อะไรสวนสัตว์ที่เดิมนะที่เคยที่ไหนสวนสัตว์ที่เดิมอ่ะตอนที่มาใกล้จะได้เห็นกันหมดแล้วอย่ามาอะไรอยู่แป๊บนึงไปสวนสัตว์กันนะไปใช่ไหมสกัดที่เก่าเนี่ยคนเยอะมากผมชอบคนเยอะมากว้าวจะได้เข้าไหมเนี่ยลูกคนเยอะอย่างเงี้ยฮะชอบคนเยอะไม่มีที่จอดนะไม่มีที่จอดแล้วก็อดลงเลยนะหนูต้องขี่รถไปไม่ต้องเดินแต่ว่าขี่รถไปเลยว่าต้องขี่รถของเขาไปจะได้ไม่ต้องเดินนะอุ้ยสาวไม่ไปลงข้างในโทรศัพท์เอากระเทยถึงแล้วเย้ถึงแล้วต้องขี่รถคันนั้นไปอ่ะเดี๋ยวให้เขาขึ้นอยู่นะต้องขี่ไปไหนขี่รถคันนี้ไปถ้าไม่มีที่จอดกลับบ้านเลยนะฮะถ้าไม่มีที่จอดกลับบ้านเลยนะมีคลิปเปล่าได้คลิปมาก่อนเห็นแม่เลยอยากกล้องเลยไม่ได้ที่ไหนกันคะอันนี้มาที่ไหนกันสวนสัตว์อะไรคะคนเยอะมากวันนี้วันเด็กอะไรคะของแจกได้ก็มาลองที่ของแจกด้วยได้ไหมของแจกรอมันก่อนลูกเดี๋ยวมันก็มารอมันเดี๋ยวมันก็มา
ร็จเลย มาแล้ว มาแล้วพี่มาแล้ว ต้องเอามือมาโกง มาแล้ว เรือไม่สุด เจอหน้าไม้กลางฝั่ง คนเมื่อกี้เราเห็นคนน้ำยาวด้วยอ่ะ มาแล้ว ไม่มาเนี่ย ไอ้ตัวนึงมัน ไปให้อะไรกันต่อคะ ม้าลาย อะไรภาษาอังกฤษว่าอะไร แรดสีบ้าม้าลาย ใช่อ่ะถูกต้อง แต่ ดูตอนให้กันเลย ไหนแล้วได้เปล่านั่งสิลูก ให้ข้างล่างนะ ได้ ต้องโดนอ่ะต้องไว้ด้วย ให้มันสิลูกเอาเยอะให้มันสิให้อะไรคะ นมค่อยเอาทีหลังใช่ไหมอ่ะ ให้อะไรคะ เอาให้อะไร ฮะไม่ใช่หรอกนี่อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเท่าไหร่ฮะ ได้แก่ได้ตัวนะ เอาให้สิ ว้าวโอ้ย โอ้ย ขอโทษไม่ต้องป้องไม่ต้องให้หนูทำเองนะ เดี๋ยวไม่ลูกเอาไหม ไม่กลัวเลยมาเลยน้อง คุณแม่กลัวไหมคุณแม่ มันไม่กินอ่ะ ฮะ ไม่กินอ่ะ อิ่มแล้วสิ คนเยอะมันกินจนอิ่มแล้ว อันเดียวเอง ทำแล้ว เหลืออันเดียวอ่ะ ให้มันสิ เต็มเลย เอาให้มันสิเร็วรอกินเร็วเนี่ยมาให้มันสิลูก ต่อไป เขาเรียนก็เรียนลงเรียนผ่านได้ อันนี้อะไรครับลูก นั่นหนูจะเอาอาหารให้มันอ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไร จระเข้เอาอาหารให้มันหน่อยอ่ะ หืม จะเอาอาหารให้ วัว มัน วัว นู่นอ่ะเดี๋ยวว่าที่ไม่ให้ไม้แบบนั้นอ่ะ วัวสิ ว่าไม่ใช่ไม้อ่ะ อยากได้อ่ะ เ
ฮะ นกหนีมาหมดเอ้ยน่ะมันมาแล้วน่ะเอาล่มออกดิ เล่นหัวหัวหนูไหมฮะ กินแล้วทำไมกินแล้วโอ้นี่เนี่ยโดนมันกัดกินละแกะกินเป็นมันมีลิ้นด้วยเหรอเก็บไปเนี่ยแล้วถ่ายรูปเนี่ย มันเก็บเลยนะ ตอนอยู่ใต้ขอนนั่นแหละเล่นกับมันเล่นอยู่มาดูแม่เดี๋ยวสนุกไหมสนุกมากบ๊ายบาย บ๊ายบายกัน เรา เร็ เจอ ว กันใหม่นะ ไปเลยบ๊ายบาย